อันดับแรกเอาสายกล้องออกก่อนนะคะตรงนี้จะเห็นได้ว่าจะมีน็อต1ตัวเนาะของแถบ USB ที่เราจะเปลี่ยนยางนะคะจะใช้ประแจหัวสี่เหลี่ยมขนาด 2.0 เนาะหรือว่าจะเป็นหัวแบนขนาด 1.5 นะคะแล้วก็จะทำการขันน็อตออกเนาะจะมีน็อต3ตัวนะคะตัวหนึ่งจะอยู่ส่วนด้านบนของแถบ USB ที่หนังเป็นยางลายหนังหุ้มไว้อยู่นะคะเราก็จะตอนนี้จะเห็นได้แค่ว่าจะมีด้านล่างตัวเดียวเราก็จะทำการไขมันออกก่อนนะคะหมุนออกก่อนเนาะโอเคแป๊บนึงนะคะออกมาแล้วโอเคได้แล้วนะคะน็อตตัวเล็กๆเนาะระวังหายด้วยนะคะแล้วก็ต่อไปเราจะใช้แหนบหรือว่าใครมีเข็มหรืออะไรเล็กๆก็ได้นะคะจะทำการงัดหนังเนาะตัวที่เป็นยางหนังแถบด้านบนก็ค่อยงัดแล้วก็ล้อออกมานะคะอย่าลืมเอาสายกล้องออกก่อนด้วยนะจะสังเกตเห็นน็อตเพิ่มนะคะเห็นไหมมีน็อตเพิ่มอีก2ตัวเนาะที่โดนหนังทับอยู่นะคะตรงนี้เราก็จะต้องทำการขันออกเหมือนกันเนาะทั้งแถบตรงนี้จะเป็นแถบ USB ที่เราต้องเอาออกก่อนเพื่อที่จะใส่ยางตัวที่เราจะเปลี่ยนได้นะคะโอเคแล้วก็ขันมันออกนะคะตัวที่2เนาะน็อตตัวนี้ได้แล้วค่ะแล้วก็ขันออกอีก1ตัวเนาะเป็นตัวที่3ค่ะนี่เมื่อกี้เพิ่งเอาสายกล้องออกนะคะต้องเอาออกด้วยนะสายกล้องเพราะว่าถ้าไม่เอาออกมันก็จะติดนะคะต่อไปเราก็จะเลาะหนังด้านขอบออกนะอันนี้ก็ต้องเลาะออกมันจะได้ดึงออกได้นะคะแล้วก็ดึงแถบ USB ที่เราจะเปลี่ยนยางออกมาแล้วเนาะจะสังเกตได้ว่ามันจะมีแกนตัวนึงเหลืออยู่นะคะแล้วก็อีกตัวนึงหายไปเนาะเนี่ยตัวนี้ที่เหลือแล้วก็จะมีอีกอันนึงหายไปหล่นน่าจะหล่นอยู่ในกล้องนะคะเดี๋ยวต้องเขย่าออกก่อนดูเนาะนี่หล่นมาแล้วค่ะนี่ได้ละตัวเล็กๆออกมาแล้วเนาะต่อไปก็จะใส่ยางตัวที่เราจะเปลี่ยนลงไปนะคะในแถบพลาสติก USB ที่เราจะเปลี่ยนเนาะจะเห็นได้ว่ามันจะมีล็อกของมันนูนๆออกมาตรงแกนนะคะที่จะยัดเข้าไปในรู USB ที่เราจะเปลี่ยนเนาะมันจะเป็นแกนที่หมุนได้นะแล้วก็ใส่ลงไปค่ะตัวล็อกของมันจะยัดไม่ค่อยเข้านะดันไม่ค่อยเข้าต้องใช้อุปกรณ์ช่วยนะคะจะใช้เข็มแหนบหรือว่าอะไรก็ได้นะที่จะพอดันให้มันเข้าไปในรูนั้นได้นะคะนี่จะใช้ประแจหัวแบนนะคะลองดันเข้าไปดูก่อนอาจจะใช้เวลานิดนึงนะนี่ตรงแกนโผล่มาอีกด้านแล้วนะคะจะใช้แหนบเนาะช่วยดึงขึ้นจะได้ง่ายนะคะไวกว่าด้วยเนี่ยช่วยดึงขึ้นมาโอเคได้แล้วค่ะเสร็จแล้วใส่ได้แล้วก็ลองกดดูนะคะว่ามันอย่างที่เราจะเอามาเปลี่ยนพอดีหรือเปล่าโอเคพอดีเลยนะคะเราก็จะทำการใส่แถบ USB ตัวนี้คืนเข้าไปในกล้องนะคะเหมือนเดิมตอนใส่อาจจะยากนิดนึงมันระวังมันจะติดแถบยางด้านข้างนะคะเราก็ต้องลองวางแถบ USB ไปก่อนแล้วก็ค่อยๆงัดยางขอบนั้นให้มันขึ้นมาเหนือ USB ที่เราใส่ไปเนาะนี่เห็นไหมคะวางยากนิดนึงแล้วก็ค่อยงัดดันมันขึ้นมานี่ค่ะไล่ไปทั้งแถบนะคะค่อยๆไล่เนาะค่อยๆเกี่ยค่อยๆทำไปโอเคแล้วก็ค่อยๆกดดูนะคะว่ามันลงล็อกแล้วหรือยังพอได้ที่แล้วลงล็อกแล้วก็ค่อยๆกดแถบยางที่เรางัดออกมาเมื่อกี้เนาะด้านข้างแล้วก็ขั้นตอนต่อไปก็ขันน็อตคืนค่ะ
ด้านบน2จุดเนาะแล้วก็จะมีอีก1จุดที่ตรงยาง USB มันบังอยู่นะคะขันไปเนาะ2ตัวนะด้านบนโอเคขันแน่นๆเลยนะคะแล้วนี่อีกอันนึงเนาะจะอยู่ด้านล่างก็ค่อยๆขันไปนะคะเสร็จแล้วค่ะก็กดยางที่เรางัดออกมาเนาะยางที่มันเป็นหนังขอบๆนะคะกดลงไปมันจะยังมีความเหนียวของยางอยู่เนาะถ้ายางไม่มีความเหนียวก็คงต้องซื้อกาวมาใช้นะคะแล้วก็อย่าลืมใส่สายกล้องคืนด้วยนะ